ในปี 1907 ณ หุบผากษัตริย์ โดยเฉพาะหลุมเควี 55 ซึ่งมีชื่อเสียงในฐานะสถานที่ลึกลับที่สุดแห่งหนึ่งในอียิปต์โบราณ เป็นสถานที่อันลึกลับและเต็มไปด้วยตำนาน นักโบราณคดีชื่อดัง อย่างธีโอดอร์ เดวิส และเอ็ดเวิร์ด แอร์ทัน ได้เริ่มการขุดค้นครั้งสำคัญที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์โบราณคดีไปตลอดกาล ท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนระอุ ทีมงานได้ค้นพบสุสานที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนที่ใดในอียิปต์ สุสานเควี 55 แห่งนี้ไม่ได้ถูกสร้างเพื่อปกป้องสมบัติจากโจร แต่กลับดูเหมือนถูกออกแบบมาเพื่อกักขังบางสิ่งบางอย่าง เอาไว้ภายใน สุสานแห่งนี้ตกเป็นประเด็นถกเถียงมาอย่างยาวนาน เนื่องจากมีข้อสันนิษฐานว่าร่างที่ถูกฝังอยู่ในสุสานนี้คือฟาโรห์อัคเคนาเตนผู้ซึ่งย้ายเมืองหลวงไปยังอามานาผลการตรวจสอบทางพันธุกรรมและวิทยาศาสตร์อื่นๆของดร.ซาฮี ฮาวาสนักโบราณคดีและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงโบราณวัตถุของอียิปต์ซึ่งเผยแพร่ในเดือนกุมภาพันธ์ ค.ศ. 2010 ที่ผ่านมาได้รับการยืนยันว่าบุคคลที่ถูกฝังในสุสานนี้เป็นบุตรของอเมนโฮเทปที่ 3 และเป็นบิดาของฟาโรห์ตุตันคามุนแต่ยังมีประเด็นขัดแย้งด้านอายุก่อนเสียชีวิตของมัมมี่นี้หากใช้อายุเป็นเกณฑ์ในการพิสูจน์ร่างนี้ควรเป็นของฟาโรห์สเมนคาเรที่มีช่วงอายุตรงกับข้อสันนิษฐานและสเมนคาเรอาจเป็นพ่อที่แท้จริงของตุตันคามุนประเด็นนี้นักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดีส่วนมากยังไม่ยอมรับซึ่งสเมนคาเรมีช่วงอายุห่างจากตุตันคามุนเพียง 10-12 ปีเท่านั้นความเป็นไปได้จึงลดต่ำลงเข็มจึงหันกลับไปชี้ที่ฟาโรห์อัคเคนาเตนอีกครั้งอย่างไรก็ตามภายหลังมีการศึกษาเพิ่มเติมที่มีการโต้แย้งข้อสรุปดังกล่าวโดยเฉพาะการประเมินอายุของมัมมี่และการยืนยันตัวตนว่าเป็นของอัคเคนาเตนจริงหรือไม่ย้อนกลับไปยังในวันที่ 11 มกราคมขณะทีมงานกำลังเคลียร์เศษหินที่กองอยู่ใกล้สุสานรามเสสที่ 9 พวกเขาได้ค้นพบช่องทางลึกที่นำไปสู่บันไดที่แกะสลักจากหินโบราณบันไดนี้นำพวกเขาไปสู่กำแพงหิน2 ชั้นที่ถูกซีนไว้อย่างแน่นหนาแต่กลับไร้ตราประทับพระราชลัญจกรซึ่งเป็นสิ่งที่มักพบในสุสานของฟาโรห์ทีมงานใช้เวลาเกือบ1 สัปดาห์เพื่อเปิดทางเข้าจนเจอห้องอันลึกลับที่เต็มไปด้วยสิ่งของที่ดูเหมือนจะถูกทิ้งเอาไว้ในสภาพที่เร่งรีบอย่างมากทันทีที่เปิดประตูพวกเขาพบว่าภายในห้องนี้มีจารึกหินและโถคาโนปิก4 ใบที่ทำจากหินอ่อนเนื้อขาวสลักรูปศีรษะมนุษย์และเครื่องหมายโบราณที่ชวนให้ขนลุกรวมถึงเศษโลงไม้ที่ถูกปิดทองแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนสะดุดใจคือชื่อของผู้ที่อยู่ในสุสานนี้ถูกลบออกทั้งหมดอย่างจงใจอักษรภาพในส่วนต่างๆที่ถูกพบในสุสานแสดงให้เห็นภาพและข้อความที่เกี่ยวข้องกับราชวงศ์ในยุคกลางของอียิปต์โดยเฉพาะช่วงรัชสมัยของฟาโรห์อัคเคนาเตนและตุตันคามุนหลายจารึกมีข้อความที่ถูกลบหรือขูดออกอย่างประณีตทำให้เกิดคำถามว่าผู้ที่ถูกฝังในสุสานนี้คือใครและเหตุใดเขาถึงถูกลบเลือนจากประวัติศาสตร์ในช่วงแรกๆนักวิจัยต่างสันนิษฐานกันว่าผู้ที่ถูกฝังในสุสานนี้อาจเป็นฟาโรห์สเมนคาเรผู้ที่มีความเกี่ยวข้องใกล้ชิดกับราชวงศ์อามาน่ามากที่สุดข้อความสำคัญหลายจุดที่ถูกลบเลือนนี้ชี้ให้เห็นความพยายามในการทำลายชื่อเสียงและอำนาจของเขาซึ่งอยู่ในระยะช่วงการปกครองของอัคเคนาเตนเมื่อทีมงานสำรวจโลงศพที่พบภายในสุสานเควี 55 สิ่งที่พวกเขาพบกลับเต็มไปด้วยความขัดแย้งและปริศนาที่ทำให้ต้องขบคิดกันอย่างหนักโลงศพไม้ปิดทองที่บุบสลายจากการเสื่อมสภาพตามกาลเวลาเผยให้เห็นร่างมัมมี่ที่ดูเหมือนจะถูกจัดวางอย่างผิดปกติแขนของร่างนั้นวางอยู่ในท่าที่พบได้ไม่บ่อยนักในพิธีฝังศพของฟาโรห์ผู้ชายแต่กลับคล้ายกับท่าทางของราชินีหรือสตรีสูงศักดิ์ในขณะเดียวกันชิ้นส่วนสำคัญอย่างชื่อสลักและสัญลักษณ์ราชวงศ์ถูกขูดออกอย่างจงใจทุกจุดที่เคยมีการบ่งบอกตัวตนของผู้ถูกฝังถูกทำลายจนไม่เหลือร่องรอยใดๆให้ทราบว่านี่คือสุสานของใครกันแน่และเหตุใดคนในยุคนั้นจึงต้องลบชื่อของเขาออกจากหน้าประวัติศาสตร์การตรวจสอบในเวลาต่อมาโดยนักวิทยาศาสตร์ยืนยันว่ามัมมี่นี้เป็นของชายหนุ่มอายุประมาณ 20 ปีซึ่งมีความสัมพันธ์ทางสายเลือดใกล้ชิดกับฟาโรห์ตุตันคามุนหลักฐานทางพันธุกรรมจากกระดูกและเนื้อเยื่อที่เหลืออยู่บ่งชี้ว่าชายคนนี้อาจเป็นพี่ชายหรือญาติใกล้ชิดของตุตันคามุนแต่สิ่งที่น่าสงสัยคือการใช้โลงศพและวัตถุฝังศพที่ดูเหมือนถูกดัดแปลงมาจากของราชินีไม่ว่าจะเป็นโถคาโนปิกที่มีลักษณะเป็นของสตรีสูงศักดิ์หรือเครื่องประดับต่างๆที่ดูไม่เหมาะสมกับบุรุษผู้ครองบัลลังก์อันยิ่งใหญ่เอาเสียเลยนักวิชาการหลายคนจึงตั้งข้อสันนิษฐานว่าผู้ถูกฝังอาจเป็นฟาโรห์สเมนคาเรบุรุษผู้ลึกลับแห่งราชวงศ์อามาน่า
ผู้ซึ่งปกครองอียิปต์ในช่วงเวลาสั้นๆหลังการสิ้นพระชนม์ของฟาโรห์อัคเคนาเตนแต่กลับหายตัวไปจากบันทึกทางประวัติศาสตร์อย่างไร้ร่องรอยหลักฐานจากจารึกและวัตถุโบราณหลายชิ้นบ่งบอกว่าฟาโรห์สเมนคาเรอาจถูกลบออกจากประวัติศาสตร์ด้วยการกระทำของผู้มีอำนาจในยุคต่อมาไม่นานอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้สุสาน KV55 ดูน่าชงนมากที่สุดคือการจัดวางมัมมี่ในท่าทางและใช้เครื่องรางของขลังที่ไม่สอดคล้องกับการฝังศพของฟาโรห์เครื่องประดับที่ใช้สำหรับราชินีถูกปรับเปลี่ยนให้ดูเป็นของบุรุษการจัดวางแขนในท่าของสตรีและมีการใช้เครื่องรางที่ดูเหมือนจะเป็นการทำลายพลังทางวิญญาณของผู้ตายตามความเชื่อของอียิปต์โบราณสิ่งเหล่านี้อาจไม่ใช่เพียงความผิดพลาดแต่เป็นการจงใจที่จะทำให้ผู้ถูกฝังสูญเสียพลังทางจิตวิญญาณในชีวิตหลังความตายการวางร่างในสุสานที่ดูเหมือนถูกเร่งรีบขาดความสมบูรณ์และปราศจากเครื่องบูชาหรือสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศยิ่งตอกย้ำความคิดนี้ว่าการฝังศพในสุสาน KV55 ไม่ได้เป็นการให้เกียรติแต่เป็นการลงทันทางจิตวิญญาณอย่างรุนแรงการค้นพบหลุม KV55 ณขณะนั้นก่อให้เกิดทฤษฎีหลากหลายเกี่ยวกับบทบาทของสเมนคาเรในประวัติศาสตร์หลายคนเชื่อว่าเขาอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงศาสนาและเป็นผู้ใช้อำนาจในยุคของอัคเคนาเตนซึ่งได้สร้างศาสนาใหม่ที่บูชาเทพอาเตนแต่เพียงผู้เดียวขึ้นมาแทนการบูชาเทพหลายองค์แบบดั้งเดิมมีหลักฐานบางอย่างที่ชี้ให้เห็นว่าชายผู้นี้ที่อาจเป็นสเมนคาเรอาจถูกทรยศหรือกำจัดทางการเมืองหลังการสิ้นพระชนม์ของอัคเคนาเตนเหตุการณ์นี้อาจเป็นผลมาจากการขัดแย้งทางอำนาจระหว่างฝ่ายที่สนับสนุนการปฏิรูปศาสนาของอัคเคนาเตนและฝ่ายที่ต้องการคืนสู่การบูชาเทพเจ้าดั้งเดิมซึ่งมีจำนวนมากกว่าโดยหลังจากการฟื้นฟูศาสนาแบบเดิมร่องรอยทั้งหมดของสเมนคาเรจึงถูกลบออกอย่างจงใจรวมถึงชื่อและภาพบนจารึกต่างๆนอกจากนี้การฝังศพของชายผู้ที่คาดว่าเป็นสเมนคาเรในสุสานมีลักษณะเร่งรีบและขาดการตกแต่งที่เหมาะสมสำหรับกษัตริย์ชี้ให้เห็นถึงความไม่สมบูรณ์ในพิธีศพซึ่งอาจเกิดจากแรงกดดันทางการเมืองหรือความพยายามในการปิดบังการทรยศต่อมาการสลักชื่อบนวัตถุสำคัญในสุสานเช่นโทคาโนปิกและโลงศพจึงถูกลบออกทั้งหมดเพื่อไม่ให้มีสิ่งใดหลงเหลือที่สามารถระบุได้ว่าเขาเป็นใครอีกหนึ่งปัจจัยที่เพิ่มความลึกลับคือคำสาปทางวิญญาณในสุสานการลบชื่อและการเปลี่ยนแปลงลักษณะของมัมมี่เช่นการจัดวางแขนในลักษณะของผู้หญิงและการใช้วัตถุที่เดิมทีเป็นของราชินีในการฝังศพแทนแสดงถึงความตั้งใจที่จะลดอำนาจทางวิญญาณของเขาในโลกแห่งวิญญาณหลังความตายสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อของชาวอียิปต์โบราณที่ว่าการลบชื่อและการบิดเบือนพิธีศพจะทำให้วิญญาณของผู้ตายไม่มีพลังและไม่สามารถเข้าสู่โลกหลังความตายได้อย่างสมบูรณ์จากพื้นฐานของทฤษฎีเหล่านี้ยังเปิดประเด็นเกี่ยวกับข่าวลือทางประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างสเมนคาเรและตุตันคามุนซึ่งตุตันคามุนอาจเป็นผู้สั่งการให้ทำกระบวนการดังกล่าวเพื่อรักษาอำนาจของตนเองให้คงอยู่อย่างไรก็ตามปริศนาที่ว่าทำไมสเมนคาเรจึงถูกกักขังในสุสานที่เหมือนกับคุกและได้รับการปฏิบัติอย่างผิดปกตินี้ยังคงเป็นปริศนาที่รอการไขต่อไปบางที่อาจมีคำตอบรอเราอยู่แล้วหากเราพยายามหาคำตอบจากบันทึกทางประวัติศาสตร์ทั้งที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการจากหลายแหล่งที่น่าเชื่อถือเราอาจจะพบคำตอบของปริศนาอันยิ่งใหญ่ที่ยาวนานเหล่านี้ได้อย่างชัดเจนว่าฟาโรห์อัคเคนาเตนได้รับการจดจำในฐานะฟาโรห์นอกรีดเนื่องจากการปฏิรูปศาสนาครั้งใหญ่ที่เขานำมาใช้แทนที่จะบูชาเทพเจ้าหลายองค์ตามประเพณีแท้แบบดั้งเดิมเขากลับบังคับให้ประชาชนบูชาเทพอาเตนเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ในรูปแบบของดวงอาทิตย์กลมเพียงองค์เดียวการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อศาสนาแต่ยังเปลี่ยนโครงสร้างทางสังคมและการเมืองของอียิปต์ไปอย่างสิ้นเชิงอีกด้วยอัคเคนาเตนได้ย้ายเมืองหลวงจากที่ไปยังอามานาเมืองใหม่ที่เขาสร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางของการนับถือเทพอาเตนณเมืองแห่งนี้เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมที่เฉลิมฉลองความยิ่งใหญ่ของอาเตนแต่การปฏิรูปของเขาก็เผชิญกับแรงต้านทานจากชนชั้นปกครองและนักบวชที่เสียผลประโยชน์อย่างมากมายมหาศาลการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันและรุนแรงเมื่อราชบุตรแห่งฟาโรห์อเมนโฮเทปที่ 3ผู้มีนามว่าอาเคนาเตนขึ้นครองราชย์ไม่ว่าอาเคนาเตนจะเป็นผู้คลั่งศาสนาหรือเป็นผู้มีวิสัยทัศน์สูงมากแค่ไหนก็ตามเขาก็ได้สร้างยุคสมัยที่ทั้งลึกลับและเข้าใจได้ยากมากที่สุดสำหรับผู้คนในสมัยนั้นไม่นานหลังจากเขาขึ้นครองราชย์เขาได้ทำการล้มล้างระบบปุโรหิตดั้งเดิมทั้งหมดและล้มล้างการบูชาเทพเจ้าทั้งปวง
พร้อมกับประกาศตนเป็นโอรสแห่งเทพเจ้าสูงสุดเพียงองค์เดียวที่เป็นผู้ให้กำเนิดสรรพชีวิตทว่าเทพเจ้าเก่าแก่และประเพณีที่สืบทอดมาหลายศตวรรษมิอาจลบเลือนไปได้ในทันทีอย่างที่เขาต้องการหลายฝ่ายวิพากษ์วิจารณ์ว่าเขากำลังทำลายระเบียบแห่งสรรพสิ่งดั้งเดิมอันเที่ยงแท้อย่างสิ้นเชิงหน้าขันที่อัคเคนาเตนเองกลับเรียกตนเองว่าผู้ดำรงชีวิตในความจริงแท้หนึ่งเดียวหรือการเป็นตัวตนของระเบียบแห่งสรรพสิ่งจักรวรรดิที่แต่เดิมมีความสมดุลอย่างปราณีตและยิ่งใหญ่เริ่มเสื่อมโทรมลงอย่างรวดเร็วบรรดาเมืองขึ้นทั้งหลายส่งคำร้องขอความช่วยเหลือจากการถูกรุกรานมายังราชสำนักของอัคเคนาเตนแต่กลับไร้การตอบสนองอัคเคนาเตนได้เฉยเมยต่อปัญหาใหญ่นี้อย่างสิ้นเชิงเขามุ่งมั่นจัดพิธีอันยิ่งใหญ่เพื่อบูชาเทพเจ้าเพียงองค์เดียวนั่นคือเทพอาเตนในเมืองอามานาเมืองแห่งความศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างขึ้นมาใหม่ห่างไกลจากศูนย์กลางแห่งทิพย์บรรดาศิลปินและช่างแกะสลักของเขาทำงานอย่างไม่หยุดหย่อนเพื่อสร้างสรรค์ศิลปกรรมในสไตล์ธรรมชาตินิยมซึ่งสะท้อนถึงความเข้าใจในการดำรงชีวิตในความจริงของอัคเคนาเตนเขาใช้ชีวิตดั่งความฝันแห่งสวงสวรรค์บนผืนโลกพร้อมด้วยเนเฟอร์ติติพระมเหสีผู้เลอโฉมและธิดาทั้ง6ของเขานักประวัติศาสตร์บางส่วนต่างออกความเห็นว่าอัคเคนาเตนอาจโดนลอบปลงพระชนหลังจากสิ้นรัชกาลของอัคเคนาเตนความเสียหายต่อความมั่นคงของราชอาณาจักรที่ได้เกิดขึ้นหนักหนาจนมิอาจเยียวยาได้ความฝันของอัคเคนาเตนได้ดับสูญไปพร้อมกับพระองค์เองผู้ที่สืบทอดบัลลังก์ในทันทีหลังจากนั้นคือตุตันคามุนเด็กหนุ่มผู้เป็นน้องชายหรืออาจเป็นพระโอรสของอัคเคนาเตนกับพระสนมกิยารัชกาลของตุตันคามุนถูกครอบงำโดยไอผู้สำเร็จราชการสูงวัยและนายพลฮอเรมเฮปผู้ทรงอำนาจทั้งสองไม่รีรอที่จะรื้อฟื้นการบูชาเทพเจ้าแบบเก่าดั้งเดิมและทำลายหลักฐานการมีอยู่ของอัคเคนาเตนจนสิ้นซากนามของอัคเคนาเตนถูกลบออกจากแผ่นศิลาหินทุกจุดในบางบันทึกโบราณบอกไว้ว่าสมัยนั้นหากผู้คนจะกล่าวถึงอัคเคนาเตนก็กล่าวถึงในฐานะอาชญากรหรือผู้ทรยศเพียงเท่านั้นฮอเรมเฮปจึงได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นแห่งราชวงศ์ที่19ในปี 1319 ก่อนคริสตกาลเพื่อสร้างความชอบธรรมในการขึ้นครองบัลลังก์พระองค์ได้แต่งงานกับน้องสาวของเนเฟอร์ติติแต่ด้วยการไร้ทายาทพระองค์จึงเลือกรัมเซสผู้เป็นอัครมหาเสนาบดีและเป็นแม่ทัพผู้ทรงพลังเป็นผู้สืบทอดรัมเซสซึ่งมาจากตระกูลนักรบที่เคารพบูชาเทพเซตในฐานะเทพแห่งสงครามจึงตั้งชื่อลูกชายคนแรกของเขาว่าเซติซึ่งหมายถึงผู้รับใช้แห่งเทพเซตเซติเติบโตขึ้นตามรอยเท้าบิดาเป็นแม่ทัพผู้มีความสามารถเมื่อรัมเซสขึ้นครองบัลลังก์ในวัยชราพระองค์ได้แต่งตั้งเซติเป็นผู้สำเร็จราชการร่วมเพื่อรับประกันการสืบทอดบัลลังก์อย่างราบรื่นรัมเซสครองราชย์ได้เพียง2 ปีก็สวรรคตและในปี 1306 ก่อนคริสตกาลเซติที่1ก็ขึ้นครองบัลลังก์อย่างเต็มภาคภูมินี่อาจเป็นบทสรุปที่แสนเรียบง่ายไม่ซับซ้อนหากเรานำมาเทียบเคียงกับเหตุการณ์ที่ได้รับการบันทึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์หรือบันทึกโบราณในรูปแบบต่างๆเรามาติดตามข่าวสารอัปเดตของสุสาน KV55 กันต่อไปค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจและอัปเดตวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Histozone ค่ะ